สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านนิกเกิลเทเลสสภาพอากาศตอนนี้ติดลบอยู่8 องศาหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านไม้นะครับเป็นหมู่บ้านไม้ตอนนี้มีหิมะตกแล้วก็พายุเข้าโอเคตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องไปหาที่หลบก่อน